at the end กับ in the end ต่างกันยังไง Hi there, how are you doing? Today I've got these two expressions for you. The first one is at the end and the second one is in the end. ดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกันหรือว่าแปลเหมือนกันใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วมันมีการใช้ที่แตกต่างกันนะคะ They are actually quite different. So if you are talking about at the end, usually you will have at the end of something. For example, at the end of the month, at the end of this clip, at the end of this week, at the end of January, at the end of something นะคะอันนี้เป็นคำตัวอย่างนะคะที่กี่ยกขึ้นมาก็คือว่าเวลาที่เราใช้ at the end เนี่ยมันจะมีคำต่อหลังนะคะความหมายของมันก็คือสิ้นเดือนสิ้นปี สิ้นสัปดาห์ก็คือสุดสัปดาห์หรือว่าตอนท้ายของระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนั่นเองนะคะสามารถเป็นแบบ at the end of the course นะคะตอนท้ายของคอร์สอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่า at the end of the semester ตอนท้ายของเทอมนะคะเทอมการศึกษาแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเราพูดถึงระยะเวลาตอนท้ายของช่วงเวลาโอเคไหม Let's look at examples. I'm going to Korat at the end of the week. I'm going to Korat at the end of the week. กีจะไปโคราชสุดสัปดาห์นี้ก็คือช่วงท้ายของสัปดาห์นั่นเองนะคะ Another example. At the end of the show, the artist waved at everyone. At the end of the show, the artist waved at everyone. นะคะในนี้ก็บอกว่า at the end of your show ก็คือว่าตอนท้ายของการแสดงตอนท้ายของคอนเสิร์ตอะไรนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ Now let's move on to in the end okay เปลี่ยนเป็นแค่คำว่า in เท่านั้นเองนะคะ In the end is actually very easy to understand because it means the same as finally Yes มันแปลเหมือนกันกับคำว่า finally นะคะ finally แปลว่าอะไรแปลว่าในที่สุดนะคะหมายความว่าเหตุการณ์ใดก็ตามมันเกิดขึ้นแล้วใช่ปะแล้วในที่สุดผลมันเป็นยังไงอันนี้พูดถึงผลนะไม่ใช่ช่วงเวลานะคะผลของมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ so it means you want to talk about the final result of the situation ต้องการพูดถึงผลของเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นๆนะคะผลท้ายมันเป็นยังไงAlright, so let's look at examples. My car had broken down so many times, so I decided to sell it in the end. นะประโยคนี้นะคะก็หมายความว่ารถเนี่ยมันเสียบ่อยมากเลยแล้วในที่สุดกีก็เลยตัดสินใจขายแล้วกันนะคะ in the end โอเคไหม Finally I decided to sell it. And the next example, I studied so hard for this exam and in the end I passed. Yay! I studied so hard for this exam and in the end I passed. เย้นะคะอันนี้ก็คือในที่สุดผลเป็นยังไงก็คือกีบอกว่ากีแบบโอ้โหตั้งใจแบบเตรียมนะคะเพื่อที่จะไปสอบนะสอบ exam นี้นะคะแล้วปรากฏว่าผลสุดท้ายในที่สุดกีก็ผ่านนั่นเองโอเคไหมดังนั้นมันไม่ได้พูดถึงช่วงเวลานะคะไม่ได้พูดถึงว่าตอนท้ายหรือสิ้นสุดช่วงเวลานะคะแต่หมายถึงผลของมันคืออะไร Now I'm going to give you two more expressions because these are very easy to remember when you remember them with the first two มันจะจำง่ายมากถ้า2วลีนี้นะคะทุกคนจำไปรวมกันกับ2วลีแรกที่พี่พูดถึงนะคะตัวแรกมันคือ at the end of something ถูกไหมคะ at the end of the month at the end of the week ทีนี้ถ้าเราอยากจะบอกว่าตอนเริ่มต้นหรือว่าช่วงเวลาเริ่มต้นของอะไรสักอย่างเราก็จำไปเลยค่ะว่า at the beginning of the month at the beginning of the course at the beginning of the week นั่นเองอันนี้เป็นตัวตรงข้ามนะคะแล้วก็วิธีการใช้ก็เหมือนกันเลยแต่ว่าความหมายตรงข้ามเท่านั้นเองนะคะ For example I checked everyone's names at the beginning of the class I checked everyone's names at the beginning of the class นะคะกีเนี่ยเช็คชื่อนะคะทุกคนตอนเริ่มต้นของชั่วโมงเรียนนั่นเองนะคะ Now how about in the end Actually in the end is opposite to at first For example at first she didn't quite like him but in the end they got married At first she didn't quite like him but in the end they got married เห็นไหมตอนแรกเนี่ยเขาไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เลยนะคะแต่ปรากฏว่าผลสุดท้ายเนี่ยเขาแต่งงานกันนะคะ Alright, so these 4 expressions I hope this video is useful for you and I will see you again in my next video. Bye bye!